ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์การเขียนแบบบ้านชั้นเดียวเพื่อใช้ในการขออนุญาตหรือว่าใช้ในการก่อสร้างนะครับในตอนนี้จะเป็นการทำสัญลักษณ์รูปด้านแล้วก็เตรียมกริดลายไว้สำหรับทำรูปด้านนะครับโอเคครับทำการ Copy ครับ CO Copy กรอบนะครับไปไว้ด้านข้างเพื่อเป็นการเตรียมการทำรูปด้านนะครับก็เปลี่ยนคำว่าแปลนหลังคาครับเป็นคำว่ารูปด้าน1แล้วก็ทำการ Copy ไปไว้ตรงช่องที่แบบแสดงครับทีนี้เราจะทำการสร้างสัญลักษณ์บอกรูปด้านนะครับว่าด้านไหนเป็นด้านที่1ครับด้านไหนเป็นด้านที่2นะครับอันดับแรกเราก็จะทำการวาดวงกลมนะครับใช้เมนูคำสั่ง C Circle ครับจากนั้นใช้เมนู Polyline วาดในส่วนของหัวสามเหลี่ยมนะครับถ้า snap ไม่ติดก็ให้มาเช็คที่ entity snap tracking นะครับในกรณีนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับก็ใช้วิธีกดไปที่หัววงกลมครับแล้วก็ค่อยลากเส้นขึ้นไปจากนั้นใช้คำสั่ง mirror ครับ mi ไปไว้อีกด้านหนึ่งนะครับทีนี้ก็วาดเส้นตัดตรงกลางวงกลมนะครับเราจะ copy ตัวแปลนหลังคานะครับมาเป็นตัวหนังสือของสัญลักษณ์รูปด้านครับโดยการใช้เมนู copy แล้วก็ scale ครับ sc ย่อขนาดลงมาครับเหลือ 0.25 ทีนี้ก็เปลี่ยนเป็นคำว่า 01 นะครับก็ขยายสเกลเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ sc นะครับจากนั้นก็ใช้คำสั่ง copy นะครับ co ลงไปไว้ด้านล่างนะครับในส่วนของด้านล่างก็จะบอกเป็นสัญลักษณ์ของแบบแผนที่นะครับว่ารูปด้านรูปที่1นะครับจะเอาไว้ในแบบแผนที่เท่าไหร่นะครับตัวหนังสือใหญ่เกินไปก็สเกลครับ sc ลดขนาดลงมานะครับเหลือประมาณ 0.75 ครับทีนี้เราจะทิ้งไว้ที่ A00 ก่อนนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้จัดสารบัญแบบครับหลังจากที่จัดสารบัญแบบเราจะทำการเปลี่ยนตัวเลขหน้าของแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับในขั้นตอนนี้จะเป็นการใส่แฮชนะครับเราก็จะใส่เป็น solid เป็นตัวเข้มเลยนะครับ pl ครับเพื่อวาดเส้นแบ่งระยะห่างระหว่างตัวสัญลักษณ์ก่อนนะครับจากนั้นใช้คำสั่ง mirror ครับ mi เพื่อพลิกไปอีกด้านหนึ่งนะครับทีนี้เราก็จะใช้คำสั่ง rotate นะครับ ro ครับแล้วก็คลิกตรงกลางนะครับจากนั้นก็พิมพ์ C ก่อนครับ1ครั้งครับหรือไม่ก็คลิกที่ copy ก็ได้ครับแล้วก็หมุนมาไว้ด้านล่างนะครับก็จะได้เป็นโอเคถ้าเราหมุนมาแล้วมันสัญลักษณ์มันชิดกันแบบนี้นะครับก็ให้ stretch ครับเมนู S แล้วก็ครอบแล้วก็ยืดขึ้นไปอีกสักเล็กน้อยนะครับจากนั้นใช้คำสั่ง ro เช่นเดิมครับทำการคลิกแล้วก็กดตัว C ครับ enter 1ครั้งจากนั้นก็ลากเมาส์ไปข้างบนหรือข้างล่างก็ได้นะครับแล้วก็คลิก1ครั้งครับทีนี้ให้เรามา RO นะครับในส่วนของสัญลักษณ์ตัวหนังสือครับทุกวงนะครับให้เป็นแนวตั้งหรือไม่ก็ลบทิ้งไปเลยครับแล้วก็ใช้คำสั่ง copy ครับ co เอาไปวางเอาไว้ครับทุกวงครับจากนั้นก็จะลบเส้นตรงกลางทิ้งไปนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนตัวสัญลักษณ์รูปด้านนะครับจาก111นะครับก็จะเป็นรูปด้าน1 2 3 4นะครับในส่วนของตัวเลขรูปด้านก็เปลี่ยนเป็นรูปด้าน1กับ2แล้วก็3แล้วก็4ได้เลยนะครับเมื่อเราได้สัญลักษณ์แล้วเราก็ทำการบล็อกเอาไว้ก่อนนะครับใช้เมนู B บล็อกครับแล้วก็พิมพ์ชื่อเป็นตัวสัญลักษณ์ก็คือ elevation นะครับ elevation symbol จากนั้นกดโอเคครับเราก็จะได้ตัวบล็อกสัญลักษณ์ของรูปด้านนะครับแล้วก็ move ไปไว้ข้างๆตัวแปลนนะครับก็คือแปลนหลังคาแล้วก็เป็นพื้นนะครับโอเคครับเราก็ได้สัญลักษณ์รูปด้านเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเราก็จะทำการ Copy ตัวกรอบนะครับเพิ่มเติมครับเนื่องจากเรามีรูปด้านทั้งหมด4ด้านนะครับเราก็จะ Copy กรอบไปไว้ทั้งหมด4หน้าก่อนนะครับก็เปลี่ยนชื่อเป็นรูปด้าน2รูปด้าน3รูปด้าน4ตามลำดับนะครับโอเคหลังจากได้กรอบครบทั้ง4ด้านแล้วนะครับเราก็จะเตรียมการในการทำรูปด้านด้วยการ Copy กริดลายนะครับเอามาไว้เตรียมการใช้นะครับอันดับแรกก็ Copy กริดลายนะครับจากแปลนครับใช้เมนู CO ครับ Copy คลิกออกมาวางไว้ด้านนอกก่อนนะครับโอเคครับในกริดลายที่เป็นแนวตั้งครับเราจะ move ออกมาก่อนนะครับแล้วก็จะใช้คำสั่ง ro rotate นะครับให้เป็นแนวตั้งเหมือนกับกริดลายในส่วนของด้านบนนะครับในกริดลายส่วนของด้านบนก็จะ mirror แล้วก็กดตัว yes นะครับเพื่อเป็นการลบกริดลายตัวที่เรา mirror มานะครับจากนั้นเราก็ลบในตัวสัญลักษณ์
ของกริดไลน์ที่เอียงๆทิ้งไปก่อนนะครับแล้วก็ทำการ Copy ในส่วนของตัว Center Line ที่เป็นหมายเลข1นะครับมาแล้วก็ทำการเปลี่ยนเลข1เป็นตัว A นะครับจากนั้น Copy ตัว A ครับไปวางไว้ในจุด Center Line อื่นๆนะครับให้ครบหลังจากที่ทำการวางครบแล้วนะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนตัว A ครับเป็นตัว B ครับแล้วก็ C D ตามลำดับนะครับโอเคครับหลังจากนั้นก็มิเลอร์นะครับเตรียมเอาไว้นะครับทั้ง2กริดไลน์นะครับเราก็จะได้กริดไลน์ที่เป็น A B C D แล้วก็ตัว E D C E A D C B นะครับแล้วก็กริดไลน์ฝั่ง1 2 3 4แล้วก็4 3 2 1นะครับเพื่อเป็นการเตรียมการทำรูปด้าน1 2 3 4ในคลิปถัดไปครับ